ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนครับดูครับฝนตกอากาศดีครับยังไม่หยุดตกเลยครับเรามุมนี้สวยครับฝนตกที่บ้านทุกคนฝนตกไหมครับนี่ดูต้นไม้ได้น้ำปุดสดใสเลยสามารถคุมสดใสครับได้น้ำ